เชียงไข่ฝนตกครับเบิดมาใส่วุ่นนี่เชียงแม่ไข่โอ้ไข่เต็มฟองเลยพี่น้องเลยพอเชียงไข่เบิดมาใส่วุ่นเต็มฟองเลยเต็มฟองระยะเลยพูดได้ฝนตกลิ้นกันเบิดมาใส่วุ่นเต็มฟองระยะเลยไข่